ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้แอมจะเข้าครัวคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นมาจากว่าเราดูซีรีส์ Netflix เรื่องหนึ่งแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจเมนูในเรื่องนั้นมากนั่นก็คือเรื่อง Hunger นั่นเองเมนูที่ว่าก็คือผัดงอแงโอเคแล้วเราก็เลยไปหาซื้อวัตถุดิบแล้วก็ที่สำคัญก็คืออันนี้เลยค่ะเราขาดไม่ได้ซอสสำเร็จรูปคือคนอย่างเราทำอาหารไม่ค่อยเป็นไม่ทำเองค่ะซอสแค่มีขวดนี้เราก็สามารถรังสรรค์เมนูผัดงอแงได้แล้วนะคะทุกคนง่ายมากๆเลยเขาไม่ได้สปอนนะ แต่มันดีอยู่ของโรซ่ามันดีหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวจะลองดูแล้วก็ข้างหลังมันจะมีวิธีบอกหมดเลยว่าอะไรเท่าไหร่อ่ะต้องใส่อะไรยังไงวิธีทำดีมากแต่ไม่ได้บอกนะว่าซอสต้องใส่กี่เท่าไหร่แล้วก็กาวแล้วกันเนาะแล้วก็เมนูก็จะมีของที่เราต้องเตรียมหาไม่ยากอันนี้ไปซื้อจากท็อปหมดเลยหนึ่งก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะเต้าหู้เหลืองนิ่มแล้วก็กุ้งแห้งกุนเชียงใช่ไหมผักมีต้นหอมโรยแล้วก็ไข่ไก่แล้วก็ซอสง่ายมากเลยเราไม่มีกระทะวอกแต่ว่าเราก็จะทำแบบที่เรามีอยู่นี่แหละใช่กระทะเทฟลอนได้ไหมได้แหละแล้วก็ไม่มีเตาแก๊สด้วยอันนี้เป็นโฮมคุกกิ้งใครมีก็ใช้ไปแต่เราไม่มีก็ลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะก็คือมีเต้าหู้เหลืองหั่นเต๋ากุ้งเชียงหั่นเต๋าแล้วก็เป็นกุ้งแห้งเนื้อแล้วก็เป็นต้นหอมไม่โรยตอนหลังแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อเราจะทำการทอดก่อนมันจะทอดวัตถุดิบแยกมาก่อนแล้วค่อยผัดสั่งตัวนี้เนาะใช่นี่3อันนี้เราจะไปทอดก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งไฟก่อนเดี๋ยวเราจะมาทอดของแต่ละอย่างกันนะคะพร้อมโอเคอันนี้ไฟเบาไฟแรงหรือไฟเบาเนี่ยไฟแรงเพราะว่ามันต้องไม่รู้อันนี้ต้องระวังนะอันนี้มันจะไหม้ใช่ไหมใช่มันจะไหม้อาจจะต้องเร็วเตรียมจานมาค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยเอาใกล้ๆใกล้ลงใกล้ๆโอเคได้อยู่มันโอเคมาเนี้ยแหละเห็นไหมเราอยู่บ้านเราก็ทำได้ค่ะโอเคค่ะเราดูได้ยังมันจะไหม้หรือยังฮะมันไหม้ง่ายใช่ไหมใช่กุ้งแห้งกับกุนเชียงเราต้องลงแป๊บเดียวใช่ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ไหม้ละแต่พี่ช่วยดูให้นี่มันเปลี่ยนสีแล้วต่อไปเราจะทำผัดค่ะผัดอะไรก่อนเราก็ใช้น้ำมันเมื่อกี้แหละที่เราทอดใส่ไข่ก่อนแล้วเราผัดไข่ให้สุกแล้วค่อยใส่เส้นแล้วค่อยใส่เส้นอยู่ไหนเส้นอยู่นี่ของที่เราทอดเมื่อกี้ซอสแต่ซอสก็ยังไม่เปิดเลยเปิดก่อนไม่มีมือใส่เท่าไหร่ไม่รู้นะซอสเดี๋ยวกะเอาจากสีเอาชิมเอาเชฟแอมพร้อมแล้วค่ะตึง1 2 3ยีโหน้ำมันโคตรเยอะอ่ะอย่างนั้นแหละยีไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆโอเคง่ายจะตายไม่เห็นจะยากหน่อยเลยวนไปเรื่อยๆจนมันสุกนะฮะเพราะว่าไข่มันไม่เอาเคลือบเส้นเนาะใช่ไหมใช่ไข่ไม่เคลือบเส้นสุกแล้วมั้งได้แล้วไปครับต่อเลยครับเส้นครับเส้นค่ะเส้นแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆฮะโอเคนี่เหมือนจะมีไฟไม่มีฮะโอ๊ยปวดข้อมือค่ะ
ผัดไปเรื่อยผัดไปเรื่อยสวยดีสวย แต่เขาบอกว่าถ้าอยากให้เส้นเกรียมเราไม่ควรจะ จะ อย่างนี้มันบ่อยค่ะ เออ ก็คือให้ปล่อยไว้เลยมันก็จะเกรียมเองอะไรอย่าง นี่ เงี้ย ไงเดี๋ยวพี่จะใช้ที่ทอสทำให้มันเกรียม หรอ จริงได้ เพราะไฟมันไม่แรงพอเนาะเพราะเราไม่ใช่กระทะวอก ใช่เราต้องโกงนิดนึง เราต้องผัดไปถึงแค่ไหนถึงใส่ซอสคะ ที่ว่าจนเส้นมันใสอ่ะ อ๋อเส้นมันจะเปลี่ยนสี ใช่ ต่อไปครับ ของทางรัฐของเราคือ ก็คือเราไม่ต้องซื้อมาผสมเองค่ะ เราใส่เยอะไปเปล่าวะ สะดวกมากสำหรับคนทำกับข้าวไม่เป็นอย่างเรา แต่ว่า สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วค่ะ หาทำอยากกินนะคะ อืม แอมว่ามันเมื่อกี้ลองชิมแล้วมันจะเค็มๆหวานๆอ่ะ อืม คิดว่าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มน่าจะได้ กลิ่นดี ไม่ค่อยเกรียมไม่ค่อยไหม้เลยค่ะ เดี๋ยวทำให้ค่ะ ต้องมาทำตอนนี้เลยดีกว่า ลองงั้นผัดกัน บอชเนี่ยเหรอ ลองดูอุ้ย มันก็ทำให้เส้นมันไหม้ได้ โอ้โหงั้นเราก็ใส่เครื่องแล้วไหมเนาะ ไปครับ เมื่อกี้ที่เรา ก็ใส่ไปเลย แล้วก็มือนะ กัน เยอะ เป็นไงหรออ๋อโอเคต่อไป โอ้ยน่ากินอ่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับผัดงอแงที่เราทำกันแบบบ้าน ใช่ อันนี้คือ หน้าตาสวย ใช่ คือวัตถุดิบหาได้ง่าย แล้วก็เราไม่มีอุปกรณ์บล็อกไม่มีอะไรเลย ใช่ ไม่มีกระทะเหล็ก ก็ทำได้สวยด้วย แต่รสชาติเป็นยังไงดูการชิมครับ ไปชิมกันทำตัวเป็นเสมือนเชฟพอล เรียกว่าอาหารเป็นคนทำก็รู้ดี ร้อน นี่มันซอสไดโอกับเต้าเจี้ยมอ่ะ กินคำเดียวเชฟรู้เลยเหรอ กูทำอาหารกูรู้ดีอร่อย แต่อย่างที่บอกถ้าเราได้วอล์กอ่ะ มันเกรียมกว่านี้มันจะเพอร์เฟกต์ เต็ม10ให้เท่าไหร่กัดทำเองนะ อันนี้ทำเอง 7 ล้าน อืมมันก็คืออารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนาะ แต่ว่า ใช่ใช่ คือพวกกุ้งแห้งกุนเชียงมันเป็นของที่มันมีรสชาติอยู่แล้วอะ อืม อืม เส้นนี้เส้นดีอยู่นะ ใช่ไหม คือเส้นอะไรอ่ะ ส่วนคือเส้นใหญ่เนี่ยนี่ มันผัดออกมาแล้วมันใสๆอะเนาะ ของทุกอย่างเราซื้อจากท็อป อืม ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหมดนะ มีครบเราไม่ต้องปรุงอย่างอื่นเพิ่ม ใช่ ก็ได้ คือไม่ต้องเติมน้ำตาล ไม่ต้องเติมซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสฝาเขี โอ ยว เคแล้วโอเคเลย ง่าย เราขอไปกินต่อกันก่อนนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย